คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีโซโล่เพลงร้องไห้ได้ไหมนะครับของแซคชุมแพนะครับเพลงนี้ก็อยู่ในคีย์ G major นะครับก็เข้ามาอินโทรนะครับก็มีเสียงปิกกิ้งนะครับก็จะเป็นสายเปล่าสายที่3กดแล้วก็ต่อจากจังหวะนี้ก็กดตรงนี้สายเปล่าสายที่2นะแล้วก็ขึ้นมาเล่นสายเปล่าสาย3แล้วก็ขึ้นเล่นสายเปล่าสาย4อย่างนี้ครับตัวสายที่4สายเปล่าสายที่4ตรงนี้ก็เข้ามาที่คอร์ด G นะครับกดที่คอร์ด G แล้วก็จะเกาจังหวะเกาก็จะเล่นสาย4อีกนะครับ4 3 4 2 4 3 4 2เข้าที่การเล่นแฮมออนคุณออฟที่นะครับก็เริ่มจากดีสายเปล่าสาย5แล้วก็กดเข้ามาที่สายที่5ช่องที่2นะครับดีแล้วก็กดแล้วก็มาเล่นที่สายเปล่าสาย4นะครับขึ้นมาเล่นที่สายที่5ช่องที่2จบที่สายเปล่าสายที่5คือเราจะเล่นสายเปล่าสายที่5แต่เราจะลงที่คอร์ด D นะครับตรงนี้เข้าคอร์ด D แล้วก็มาเล่นที่นิ้วกลางตรงนี้นะครับดีสายเปล่านะครับดีแล้วกดแล้วก็ปล่อยแล้วก็มาเข้าที่ตรงนี้ก็เป็นสายเปล่าครับสายเปล่าสายที่2กับสายแล้วก็กดที่สายที่3ตรงนี้2เล่น2ครั้งแล้วก็เข้าคอร์ด E minor นะครับเอาใหม่นะครับตรงนี้ก็เกาที่ค
อร์ดอีมิเนอร์จะเก้าที่สายที่6 4 3 6 4 3นะครับ6 4 3เข้ามาที่คอร์ด4นะครับตรงนี้ก็เล่นที่นิ้วนางสายที่ผมจะเล่นตัวนี้นะครับนิ้วนางสายที่4ช่องที่2ไปสไลด์ไป4พอสไลด์เข้ามาที่4เราก็พอสไลด์เข้ามาที่สายที่4ช่องที่4เราก็มาเล่นที่สายเปล่าสายที่3นะครับก็ขึ้นมาเล่นสาย4แล้วก็สไลด์เข้ามาที่สายที่4ช่องที่2เหมือนเดิมนะก็เข้าคอร์ด4อย่างนี้นะเก้าคอร์ด4ก็จะเล่นที่สายที่5 5 4 3 4 2 3 1ครับแล้วก็มากดที่โน้ตตัว G นิ้วก้อยตัว G สายที่1ช่องที่3ตรงนี้เล่นที่ C major 7ตรงนี้ครับก็กดที่สายที่1ช่องที่7นะครับนิ้วชี้สาย1ช่องที่7นิ้วกลางสายที่2ช่องที่8นิ้วนางสายที่3ช่องที่9นิ้วก้อยสายที่4ช่องที่10ก็จะได้เสียงเป็นนะครับทั้งหมดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับโซโล่ท่อนกลางนะครับก็เริ่มจากสไลด์เข้ามาที่สายที่5ช่องที่5อันนี้ก็นิ้วนางสาย4ช่องที่7 7 9 7ก็โยกที่สาย3ช่องที่5ช้าๆนะครับเล่นสายที่5ครับสายที่5สไลด์มาสาย3สไลด์มาสาย4ช่อง7ไป9นะครับต่อจากจังหวะนี้ก็จะเล่นก็คือสาย4ช่อง7 9ผมเล่นสาย3ช่องที่7 7ไป9ก็ลงมาเล่นสาย2ช่องที่8นะครับโยกครึ่งเสียงตรงนี้ก็มาเล่นสาย3ช่อง7ไป9แล้วก็ลงมาโยกสาย2ช่องที่10จบก็เล่นที่สาย2ช่องที่8ไป10ขึ้นมาสไลด์สาย3ช่อง9ไป7ทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้ครับก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคอร์ดที่เอาไว้รองรับในช่วงโซโล่ช่วงนี้ก็จะเป็นดึงดึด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 ดึ
G ครับก็ D on sharp F sharp E minor แล้วก็ C ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับโซโล นี่ก็ท่อนโซโล่ท่อนจบนะครับก็เริ่มจากการเล่นสายคู่นะครับสายที่1กับสายที่2ช่วงที่สายที่1ช่วงที่12สายที่2ช่วงที่15ก็สายที่1ช่วงที่14 15ขึ้นมาเล่นสาย2ช่วงที่17กับสาย1ช่วงที่17แล้วก็ยกนะครับ1เสียงครับตรงนี้ก็สายที่1ช่วงที่10ก้าวยกครึ่งเสียงมา17ที่สายที่2ช่วงที่20ตรงนี้ก็ยกขึ้นไปก่อนแล้วก็ค่อยดีดแล้วก็ค่อยผ่อนสายลงมาครับดีดแล้วก็ยกแล้วก็ปล่อยสายเล่นประมาณนี้นะครับโซโล่ท่อนจบนะครับก็สายอาจจะเพี้ยนๆนิดนึงนะต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับก็คลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ